ฉันคิดว่าเธอเรียนจนโง่ไปแล้วจริงๆฉันทำงานหนักมากเลี้ยงดูเธอมา20 ปีมอบความหรูหราให้เธอแถมยังวางแผนที่จะมอบกลุ่มฉินให้เธอแต่เธอกลับหนีออกจากบ้านเพื่อเห็นแก่คนไร้ค่าพ่อคะเจ้าเลยไม่ได้ไร้ค่าพ่อแค่ไม่รู้ว่าหนูต้องการอะไรหนูไม่ต้องการความมั่งคั่งและเกียรติยศหรือความหรูหราสิ่งที่หนูต้องการทั้งหมดคือความรักที่บริสุทธิ์ถ้าแม่ยังอยู่ตรงนี้ท่านจะต้องสนับสนุนหนูอย่างแน่นอนไม่ใช่เหมือนพ่อที่เผด็จการและไม่มีเหตุผลแก The film was translated and narrated by M Media. เย่เว่ถ้าแกเดินออกไปจากที่นี่วันนี้ฉันชินเฟิงจะไม่ถือว่าแกเป็นลูกสาวอีกต่อไปลูกสาวของพ่อเป็นลูกอกตัญญูสามีคะคุณเป็นอะไรไปคะพี่เลยเห็นสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไหมอะไรนะดูให้ดีๆที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับคลอดลูกแต่มันคือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจช่างเป็นการสิ้นเปลืองเงินทองอะไรเช่นนี้ผมจะบอกอะไรให้นะตอนที่แฟนสาวของผมคลอดลูกไม่มีใครจู้จี้จุกจิกขนาดนี้เลยค่าคลอดลูกรวมถึงการอยู่ไฟของพวกเธอใช้เงินไปรวมกันแค่ 5-6,000 หยวนเท่านั้นรวมทั้งหมด5-6,000แน่นอนว่ามันก็แค่การคลอดลูกคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้าพี่ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วผู้หญิงที่คลอดลูกที่บ้านมีอยู่ทุกหนทุกแห่งไม่ใช่หรือผมไม่เคยเห็นใครที่อ่อนแอขนาดนี้มาก่อนฉันคิดว่านะเย่เว่อาจจะยังคงกำลังคิดถึงลูกในท้องของเธออยู่เอาละพี่เลยผมจะบอกให้ผู้หญิงบางคนน่ะเจ้าเล่ห์เพทุบายอย่างยิ่งหลงตัวเองและวัตถุนิยมแค่ต้องการอวดเท่านั้นพี่สะพายมาที่นี่ทำไมไม่ใช่เพราะที่นี่แพงและทำให้เธอมีหน้ามีตาเวลาพูดถึงมันหรอกหรือเธอไม่สนใจความเป็นอยู่ที่ดีของพี่เลยแม้แต่น้อยผู้หญิงแบบนี้ไม่เหมาะกับการลงหลักปักฐานและดูแลครอบครัวให้ผมจัดการเรื่องนี้เองตกลงฉันฝากความหวังไว้กับเธอในเย็นๆอย่าเกรงใจผมเลยพวกเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันไม่ใช่หรือเป็นพี่น้องที่ดีตลอดไปแน่นอนว่าผมต้องเข้าข้างพี่สามีคะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้พยาบาลเร่งให้เราจ่ายค่าธรรมเนียมการรักษาในโรงพยาบาลพี่สะพ้ายที่นี่คงจะแพงมากใช่ไหมการที่พี่มาคลอดลูกที่นี่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะไม่ใช่ 6-7 หมื่นหยวนเลยหรือดูสิตอนนี้พี่กำลังตั้งครรภ์และพี่ก็หาเงินไม่ได้เมื่อเด็กเกิดมาแล้วพี่ก็ไม่สามารถไปทำงานได้อีกพี่เลยของเราการหาเงินของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยถ้าถามผมนะเราอย่าเพิ่งจ่ายค่ารักษาพยาบาลนี้เลยเราไปเปลี่ยนโรงพยาบาลกันเถอะอะไรนะคะย้ายโรงพยาบาลเหรอคะถูกต้องแล้วหมายถึงการย้ายโรงพยาบาลพี่สะพ้ายพี่ควรจะเห็นใจพี่เลยของเราบ้างการที่เขาหาเงินคนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายอีกอย่างเวลาคนธรรมดาคลอดลูกใครจะมาที่แบบนี้กันที่นี่ราคาตั้ง 3,000 หยวนต่อวันพี่คิดว่าเงินมันหล่นลงมาจากฟ้าหรือไงผมว่าพี่ไม่ได้มาที่นี่เพื่อคลอดลูกหรอกแต่มาเพื่อพักผ่อนและหาความสุขใช่ไหมฉันมาที่นี่เพื่อพักผ่อนและสนุกสนานอย่างนั้นเหรอคะฉันอยู่ที่นี่เพราะลูกในท้องของฉันอยู่ในท่าผิดปกติและต้องการการดูแลแบบตัวต่อตัวจากแพทย์และพยาบาลระหว่างการคลอดอีกอย่างการย้ายห้องอย่างกระทันหันตอนนี้ไม่รับประกันว่าจะได้ห้องคลอดสามีคะถ้าคุณรู้สึกกดดันมากจริงๆคุณสามารถดำเนินการเรื่องการเข้ารับการรักษาของฉันก่อนได้และเมื่อเราติดต่อโรงพยาบาลอื่นได้แล้วเราก็สามารถย้ายไปที่นั่นได้ทันทีพี่สะพ้ายการคำนวณของพี่นี่ชัดเจนมากอผมเกรงว่าการเช็คอินเข้าพักน่ะง่ายแต่การออกไปน่ะยากใช่ไหมวันละ 3,000 หยวนเชียวนะอยู่1 วันก็มีค่าใช้จ่าย1 วันใครจะเป็นคนจ่ายเงินนี้หลีกไปให้ฉันคุยกับเขาเองแบบนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันผมเป็น
The film ตอน was นี้ผมเป็นตัวแทนของเขา translated and narrated by M Media. เธอหลีกไปให้ฉันเลย เย่เว่ยเย็นพูดถูกทำไมเราไม่ย้ายโรงพยาบาลล่ะโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ค่าใช้จ่ายรายวันสูงเกินไปเมื่อเด็กเกิดมาแล้วเรายังคงมีหลายที่ที่ต้องใช้เงิน พี่สะพ้ายจริงๆแล้วโรงพยาบาลเล็กๆเหล่านั้น ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ตอนที่แฟนสาวของผมคลอดลูก พวกเขาก็ไปโรงพยาบาลเล็กๆกันทั้งนั้น แล้วเด็กที่คลอดออกมา ก็ยังคงขาวอวบสมบูรณ์ไม่ใช่หรือแถมยังใช้เงินแค่5-6,000 หยวนเท่านั้น นั่นแหละคือการบริหารจัดการครอบครัว ดูสิ ตอนนี้พี่ใช้เงินมากมายขนาดนี้แค่เพื่อคลอดลูก แล้วการอยู่ไฟล่ะ แล้วค่าเล่าเรียนของลูกล่ะ ต่อไปพวกพี่2 คนจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไหม พี่ต้องคิดถึงพี่เหลยของเราบ้างนะ และนึกถึงครอบครัวนี้ พี่เลยไม่ต้องกังวล มีผมอยู่ที่นี่ ผมจะไม่ยอมให้พี่ต้องเสียเปรียบอย่างแน่นอน ดีจังที่มีเธออยู่ตรงนี้ พวกเราเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องที่ดีตลอดชีวิต แน่นอนว่าผมต้องลุกขึ้นมาปกป้องพี่ พี่สะพ้ายอย่าโทษพวกเราที่กดดันคุณ ถ้าคุณยืนยันที่จะคลอดที่นี่ก็ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายทั้งหมดเหล่านี้ คุณต้องเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด ท้ายที่สุดแล้วเงินที่พี่เลยหามาได้ คุณจะนำมาผ่านแบบนี้ไม่ได้ ได้ ฉันจะจ่ายเอง ฉันจะไปก่อน เจ้าคอยอยู่ที่นี่ก่อน อย่าขยับจนกว่าฉัน The จะเรียก film was translated ห้ามรบกวนคุณผู้หญิง and narrated ครับ by M Media. สวัสดีค่ะ ดำเนินการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ ได้ พี่เลยดูสิ เธอมีเงินอย่างชัดเจน แต่เธอกลับยืนกรานให้พี่จ่าย เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ ผู้หญิงประเภทนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบผลักดันขีดจำกัดอยู่เสมอ พี่แค่ต้องทำให้เธอใช้เงินของตัวเอง เพื่อที่เธอจะได้รู้ว่าความเจ็บปวดทางการเงินเป็นอย่างไร แล้วเธอจะรู้ว่าการจัดการดูแลบ้านหมายถึงอะไร เมื่อนั้นเธอถึงจะเข้าใจพี่ได้ เย็นถ้าไม่มีเธอฉันจะทำอย่างไร พวกเราทุกคนเป็นพี่น้องกัน มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ขอโทษนะคะ คุณฉิน ยอดเงินในบัตรนี้ไม่เพียงพอ ยังขาดอีก 20,000 หยวน แต่ว่า ฉันเหลือเงินในบัตรแค่ 40,000 หยวนเท่านั้น ฉันยังขาดอีก 20,000 หยวน พี่เลยเธอไม่มีเงินเหลืออยู่จริง ๆ แล้ว นั่นไม่น่าจะถูกต้องนะเงินเดือนของเธอคือ20,000 หยวนต่อเดือนตลอด2 ปีที่ผ่านมาเธอจ่ายค่าผ่อนบ้านเดือนละ10,000 หยวนแม้จะรวมค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วในมือของเธอก็น่าจะยังมีเงิน7-8,000 หยวนอยู่ใช่ไหม ค่าใช้จ่ายรายเดือนสำหรับอาหารเครื่องนุ่งห่มที่พักอาศัยและการเดินทาง บวกกับค่าดูแลก่อนคลอดและการศึกษาปฐมวัยและการจ่ายค่าจำนองบ้าน ฉันจะมีเงินเหลือถึง7 หรือ 80,000 หยวนได้อย่างไรกัน วันนี้ ถ้าแกเดินออกไปจากที่นี่ ฉันชินเฟิงจะไม่ถือว่าแกเป็นลูกสาวอีกต่อไป ฉันขอถือว่าเงิน 20,000 หยวนนี้เป็นเงินที่ฉันยืมจากคุณได้ไหมคะ ฉันจะคืนให้คุณทีหลัง นั่นไม่ได้อย่างแน่นอน ภรรยาของพี่ไม่เคยพูดความจริงเลยสักคำ ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตเหล่านี้ การดูแลก่อนคลอดและการศึกษาปฐมวัยต้องใช้เงิน แต่อย่าลืม ตอนนั้นเธอก็เก็บเงินของขวัญไว้ด้วย
มันขาดไปแค่20,000เท่านั้น เธอจะเอาออกมาไม่ได้อย่างไร เธอยังมีเงินอยู่ในมืออย่างแน่นอน สิ่งที่คุณพูดมีเหตุผล เจ้าเลย คุณจ่ายเงินไปก่อนเถอะ เงิน20,000หยวนนี้ ฉันจะทีหลัง ที่หลัง ที่หลังหมายความว่าอย่างไร พี่สะพ้ายอย่าคิดว่าผมไม่รู้ แผนการเล็กๆน้อยๆของคุณ มันก็แค่คุณต้องการคลอดลูกก่อนไม่ใช่หรือ แล้วค่อยกลับคำที่หลัง พวกจิ้งจอกพันปีทั้งหลายทำไมต้องมาเล่นเหลียวใจที่นี่ด้วย คุณ เจ้าเลย ฉันปวดท้องมากจริงๆ ได้โปรดช่วยฉันจ่ายเงิน20,000หยวนนี้ไปก่อนเถอะค่ะ เลิกเสแสร้งได้แล้ว ถ้าคุณไม่มีเงินทำไมต้องแซงทำเป็นคนใหญ่คนโต ถ้าคุณไม่มีเงินก็ย้ายโรงพยาบาลไปสิ คุณอยากจะสบายแต่ไม่มีเงิน อะไรนะ คุณกำลังปฏิบัติต่อพี่เลยของเราเหมือนตู้ ATM หรือไง คุณต้องสูบเลือดสูบเนื้อเขาจนหมดตัวถึงจะพอใจใช่ไหม ดูตัวเองสิเป็นแม่คนแล้วนะ มีความเหมาะสมหน่อยได้ไหม ทำไมพวกเขาถึงทะเลาะกันอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นที่นี่ พี่เลย พี่ต้องไม่ถูกเธอหลอกอย่างเด็ดขาด สรุปสั้นๆวันนี้มีเรื่องเดียวที่จะพูด ไม่ก็ให้เธอย้ายโรงพยาบาล ไม่ก็ให้เธอจ่ายเงินนี้เอง ไม่อย่างนั้นเราจะไม่เก็บเด็กคนนี้ไว้ ก็ได้ The film เธอ was ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ของฉันอีกเหรอ and narrated by M Media. ฉันตัดขาดจากครอบครัวเพื่อคุณ หลังจากที่เราแต่งงานกัน คุณบอกว่าคุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจ ฉันมอบเงินของขวัญแต่งงานทั้งหมดให้คุณไปแล้ว และแม้แต่เงินเก็บของฉันด้วย ฉันยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายรายวัน ฉันยังต้องจ่ายค่าจำนองบ้านและค่างวดรถด้วย ฉันไม่มีเงินเหลือมากขนาดนั้นจริง พอได้แล้ว หยุดใช้การแบล็กเมย์ทางศีลธรรมที่นี่ได้แล้ว คุณทะเลาะกับครอบครัวของคุณ นั่นเป็นปัญหาของคุณเอง มันเกี่ยวอะไรกับพี่เลยของเรา ถ้าคุณต้องการอยู่ที่นี่ก็จ่ายเงินเอง พวกเราจะไม่ให้เงินคุณแม้แต่เซนเดียว ๆ สามีคะ ฉันปวดท้องมากจริงๆ คุณช่วยให้ฉันเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลก่อนได้ไหมคะ ฉันกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรไป จริงอย่าไปดูเซซันแล้วฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอเป็นคนลงตัวเองขนาดนี้ การที่เธอมาพักในโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ไม่ใช่แค่เพื่ออวดให้เพื่อนสนิทของเธอเห็นเหรอเธอใช้ลูกมาคู่ฉันจริงๆด้วย ฉันกำลังเสแสร้งเหรอ ฉันเป็นคนหญิงโสเหรอ มีอะไรอีก คุณพูดทั้งหมดนี้ ก็แค่เพื่อหลอกให้พี่เลยจ่ายเงินไม่ใช่หรือ เพื่อที่คุณจะได้สนุกสนานอยู่ที่นี่ต่อไป ฉันหลอกให้เขาจ่ายเงินเพื่อที่ฉันจะได้มาสนุกที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณมีความสามารถก็จ่ายเงินนี้เองสิ อะไรนะ คุณเอาเงิน20,000หยวนออกมาไม่ได้ด้วยซ้ำเหรอ แล้วหัวเปยเจียเปยบัตรเครดิตล่ะ มีแอปพลิเคชันให้กู้ยืมออนไลน์มากมาย ผมไม่เชื่อว่าคุณจะหาเงิน20,000นี้มาไม่ได้ คุณบอกให้ฉันไปกู้เงินออนไลน์เพื่อคลอดลูก แล้วไงล่ะ ลูกของคุณเอง แล้วคุณไม่เต็มใจที่จะใช้เงินเพื่อพาพวกเขามาสู่โลกนี้เหรอ สิ่งที่คุณคิดมีแต่การสูบเลือดผู้ชายใช่ไหม ถ้าเป็นฉันจะไม่ยอมให้สามีของฉันจ่ายแม่แต่เซนเดียว พวกเราต่างก็เป็นผู้หญิง คุณทำให้ฉันรู้สึกละอายใจจริง ปุบปากหยุดพูดเรื่องไร้สาระตรงนี้เดี๋ยวนี้ ฉันไม่เคยคิดที่จะรีดไถเงินของเจ้าเลย ๆ แล้วคุณอ้างว่าคุณไม่ต้องการสูบเลือดพี่เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงยืนกรานที่จะอยู่ในโรงพยาบาลที่ดีขนาดนี้ และคุณจะไม่แม้แต่จะยืมเงินค่ารักษาพยาบาล ยืมเงินหรือยืมเงินอะไร เยวะเยเว่ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมต้องยืมเงิน แม้กับพ่อกระโปรงออกไปก่อนมีเป็นเรื่องระหว่างเยเว่กับฉัน เด็กกำลังจะคลอดแล้ว กรุณาชำระค่ารักษาพยาบาลทันที เกิดอะไรขึ้นกันแน่เยเว่กำลังจะคลอดแล้วทำไมเงินยังไม่จ่ายอีกแกยังจะมาขอเงินจากเยเว่อีกเหรอแกเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่แม่กับพ่อสอนแกมาอย่างนั้นเหรอ ผู้ใหญ่2 ท่านนี้ค่อนข้างมีเหตุผล แต่น่าเสียดายที่พวกเขาเลี้ยงลูกได้ไม่ดี สวัสดีครับลุงกับป้า กรุณาออกไปก่อนครับ
พวกเราจัดการเรื่องนี้ได้ เธอทำเรื่องหุ้นไหวแล้วนะเสี่ยวเล่ลูกห้ามฟังเรื่องไร้สาระของเธอเชียวนะพวกเราไปโรงพยาบาลเล็กๆไม่ได้ลูกของเย่เว่ยเป็นทายคนมันอันตรายมากโรงพยาบาลแห่งนี้มีหมอที่ดีที่สุดในไฮตู้ทั้งหมดมันสามารถรับประกันความปลอดภัยของเย่เว่ยและลูกได้ พ่อคะเย็นทำแบบนี้เพื่อตัวหนูเอง เสียวเลย เธอใช้ชีวิตอยู่กับเยเวไม่ใช่กับผู้หญิงคนนั้น รีบไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลเร็วเข้า เยวอกำลังจะคลอดแล้วนะ ออกไปเสี่ยวเล่ของเราไม่มีเพื่อนแบบเธอ พ่อคะเธอพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่เย็นเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉัน ทุกสิ่งที่ผมทำก็เพื่อผลประโยชน์ของพี่เลย เพื่อนผู้หญิงของฉัน ตอนที่พวกเขาคลอดลูก พวกเขาใช้เงินรวมกันแค่5 หรือ 6,000 หยวนเท่านั้น พวกเขาทั้งหมดไปโรงพยาบาลเล็กๆ ในฐานะพ่อแม่ของพี่เลย พวกคุณจะยืนดูอยู่เฉยๆหรือ ลูกชายของพวกคุณเอง ถูกผู้หญิงคนนี้สูบจนหมดตัว เธอพูดจาไร้สาระ พ่อกับพวกคุณทั้งสองคนก็อายุมากแล้วนี่เป็นเรื่องของพวกเราคนหนุ่มสาวอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวอีกเลย เธอจะทำให้ฉันโกรธจนตายอยู่แล้วการทำแบบนี้นายกำลังขาดความรับผิดชอบต่อตัวนายเองเย่เว่ยและลูกในท้องของเธอ พ่อคะ อย่าโกรธเลยนะคะ เงินจำนวนนี้ หนูจะยืมเองก็ได้ค่ะ พ่อคะ The film was translated and narrated by M Media. เย่เว่ย พ่อ มาแล้วเหรอ ถ้าฉันไม่มาตอนนี้ เธอคงถูกรังแกจนตายไปแล้ว สรุปว่าคุณคือพ่อของชินเยวอใช่ไหม ดีเลยที่คุณมาถูกเวลา ชินเยวอปฏิเสธที่จะเขียนคำแถล The งการณ์ film นี้ was translated ถ้าอย่างนั้นคุณใน and ฐานะพ่อของเธอ narrated by M Media. ก็ควรเขียนมันแทนเธอ แค่ระบุว่าค่าใช้จ่ายในการคลอด 20,000 ที่ยืมมา ไม่เกี่ยวข้องกับพี่เลย สวีเหยียน พี่เลย ภรรยาของคุณดุดันจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงเรื่องเงิน เธอทำราวกับว่าเธอกำลังต่อสู้เพื่อชีวิตของเธอ ชินเย่เว่ยพอได้แล้วเย็นเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันเธอไม่มีสิทธิ์มาดูแลเขา ลูกสาว การแต่งงานของลูกครั้งนี้ มันยุ่งเหยิงไปหมดจริงๆ ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป ฉันคงถูกหัวเราะเย้อจนตาย พ่อ ได้โปรดพูดให้น้อยลงหน่อย นี่ไม่ใช่ความตั้งใจของเจ้าเลย เขาถูกคนอื่นยุยง ชินเย่เว่ยฉันบอกเธอแล้วนะอย่าได้พูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเย็นเด็ดขาดทุกสิ่งที่เขาทำก็เพื่อตัวฉันเอง ถ้าเธอทำเพื่อผลประโยชน์ของพ่อ คงไม่มีปัญหามากมายขนาดนี้ คุณลุง ลูกสาวของคุณกำลังจะคลอดแล้ว ในเมื่อคุณเป็นพ่อของเธอ และในเมื่อตอนที่เธอแต่งงาน คุณก็ไม่เต็มใจที่จะใช้เงินแม่แต่แดงเดียวอยู่แล้ว รีบเขียนคำแถลงการณ์เดี๋ยวนี้ ให้ฉันเขียนคำแถลงเหรอ ใช่คุณรีบเข้า ญาติผู้ใหญ่ไม่ต้องไปสนใจหล่อนหรอก เพื่อนเลวต่อของเซียวเลยพวกนี้ ช่างน่ารังเกียจจริงๆ ภรรยาของตัวเองกำลังจะคลอด จะให้พ่อตามมาเขียนคำรับรองได้อย่างไร เสี่ยวเล่ความเมตตาของเย่เว่ยที่มีต่อลูกแม่ของลูกกับพ่อเห็นมาทั้งหมดแล้วหยุดเรื่องไร้สาระนี้ซะรีบไปทำเรื่องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลให้เสร็จและให้เย่เว่ยคลอดลูกซะ คุณลุง ที่คุณบอกว่าปล่อยไปเถอะหมายความว่าอย่างไร พี่เลยเป็นลูกชายแท้ของคุณนะ คุณจะเข้าข้างคนนอกได้อย่างไร ชินเยวอปฏิเสธที่จะไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลอื่น นั่นเป็นปัญหาของชินเยเว่ไม่ใช่ปัญหาของฉัน และไม่ใช่ปัญหาของพี่เลยด้วย เธอ พ่อกับแม่ค่ะโปรดออกไปเถอะพวกเราจะจัดการเรื่องนี้เองฉันจะไปเองตามธรรมชาติและดำเนินการตามขั้นตอนการรับเข้าแล้วค่อยทอดลูก ลูกสาว นี่คือคนคนนั้นเหรอ ที่ลูกเคยหนีออกจากบ้านไปหา เพียงเพื่อตามหารักแท้โดยไม่สนอะไรเลย แม้จะไม่มีการสนับสนุนจากพ่อ The film เจ้าเลย was กับฉัน translated ก็จะยังคงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข and narrated by M Media. ฉันจะทำให้พ่อรู้ว่า การที่คนสองคนอยู่ด้วยกัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงิน แต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึก รักแท้เหรอ คุณลุง
ได้โปรดอย่าไร้เดียงสาขนาดนั้นได้ไหม คุณยังใช้ชีวิตอยู่ในศตวรรษที่แล้วอยู่หรือไง รักแท้ต้องพูดถึงเรื่องเงิน ความรักต้องการขนมปัง ในขณะที่คุณมีเวลารีบเขียนคำแถลงการณ์ซะ เจ้าเลยนายจะยืนดูอยู่เฉยๆอย่างนั้นเหรอ จินเย่เว่ฉันบอกเธอไปแล้วทั้งหมดที่ฉันต้องการคือทัศนคติของเธอเท่านั้นทำไมเธอถึงไม่สามารถแสดงความเห็นใจฉันบ้างเลย ไม่คุณยังยืนอยู่ตรงนี้ทำไม รีบไปเขียนคำแถลงการณ์เดี๋ยวนี้ คุณไม่เห็นลูกสาวของคุณหรือไงกำลังเจ็บปวดอย่างมากใกล้จะคลอดอยู่แล้ว ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันชินเฟิงจะมีวันที่ต้องมาเขียนคำแถลง เพื่อเงิน 20,000 หยวน แต่ลูกสาว เพื่อความสุขของลูก เพื่อลูกที่อยู่ในท้องของลูก พ่อจะทน เดี๋ยวก่อน หนังสือรับรองฉบับนี้ เราจะไม่เขียนมัน ไม่เขียนใช่ไหม ได้ ถ้าคุณไม่ยอมเขียน ก็อย่าอยู่ในโรงพยาบาลนี้ และอย่าคลอดลูกด้วย มันไม่ใช่แค่การขอให้คุณให้กำเนิดลูกของพี่เหลยเท่านั้นหรือ คุณช่างเชื่องช้าเหลือเกิน หุบปาก นายก็รู้ดีว่า นี่คือลูกของฉันกับเจ้าเลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกไอสารเลว คุณเรียกฉันว่าอะไรนะ ไอสารเลว ไอสารเลว คุณ เจ้าเลย ไม่ว่านายอยากจะทำอะไร ฉันพยายามอย่างที่สุดเพื่อทำให้นายพอใจ นายอยากแต่งงานกับฉัน โดยที่ไม่มีรถหรือบ้าน ฉันก็แต่งงานกับนายโดยไม่ลังเล นายบอกว่าอยากเริ่มทำธุรกิจ สินสอดและเงินที่ฉันเก็บไว้ ฉันก็ยกให้นายทั้งหมด ตอนนี้นายต้องการให้ฉันรับผิดชอบค่าคลอดเอง ได้ฉันก็ยอมตกลงเรื่องนั้นด้วย แต่นายกล้าดียังไงถึงให้พ่อของฉันเขียนหนังสือรับรองก่อน นายไม่มีความละอายบ้างเลยเหรอ เย่เว่ผม พี่เหลย คุณไม่สามารถถูกเธอแบล็กเมย์ทางศีลธรรมได้โดยเด็ดขาด เธอคือภรรยาของคุณ การที่เธอทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอควรทำหรอกหรือ เงินค่าโรงพยาบาลนี้ถูกใช้ไปเพราะความต้องการตามใจตัวเองอย่างดื้อรั้นของเธอ เธอควรเป็นคนจ่ายเอง ถูกต้องจินเย่เว่เธอได้ยินไหมเย็นพูดถูกเงินจำนวนนี้เธอใช้ไปเพื่อความสุขของตัวเองล้วนถ้าอย่างนั้นเธอก็ควรจ่ายเองคำแถลงนี้ถ้าเธอไม่เซ็นมาในวันนี้ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการคลอดบุตรของเธอฉันจะไม่รับผิดชอบอีกต่อไป เจ้าเลย ฉันไม่เคยคิดเลยว่า นายจะทิ้งความสัมพันธ์ทั้งหมดเพื่อเงิน ถ้าฉันไม่เขียนนายก็จะไม่สนใจใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะคลอดลูกคนนี้เอง และเลี้ยงดูเขาเอง นับจากนี้ไป ลูกคนนี้กับนาย จะไม่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเด็ดขาด จินเย่เว่จินเย่เว่เย็นพ้นพูดกับเธอแค่2-3 คำแล้วเธอก็หันมาต่อแทนฉันหรือเธอยังมีฉันอยู่ในใจอีกไหม เจ้าเลย แกกล้าดียังไง พูดอะไรแบบนั้นออกมา ตอนที่ฉันถูก ไอสารเหลวนี่ นายกำลังทำอะไรอยู่ ตอนที่นางนั่นบังคับให้พ่อฉันเขียนหนังสือรับรอง ตอนนั้นนายทำอะไรอยู่ ฉันบอกไปแล้วเย็นเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันทุกสิ่งที่เขาทำก็เพื่อตัวฉันเอง โอเค งั้นพวกนาย2 คนก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปเลย ชินเยว่าเธอหมายความว่ายังไง กล้าที่จะแสดงความเป็นสัตว์ลูออกมาเหรอ เธอมีสิทธิ์อะไรที่จะแสดงความเป็นสัตว์ลูเธอเป็นใครกันแน่ ไม่รู้สถานะของตัวเองเหรอ เอามือสกปรกของนายออกไปจากตัวฉัน เธอ
พี่เลยดูเธอสิ หลังจากที่ฉันเปิดโปงแผนการตื้นตอของเธอ เธอกล้าดียังไงมาทำร้ายฉัน ฉันคิดอย่างโง่เขลาว่า เธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและมีคุณธรรม ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะไร้เหตุผลขนาดนี้ ชินเยเวเธอเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่กลายเป็นนางมารร้ายขนาดนี้ ฉันเป็นนางมารร้ายเหรอ ไม่ใช่เหรอ พี่สะพ้ายฉันทำทั้งหมดนี้ เพื่อประโยชน์ของพี่กับพี่เลยนะ ไม่เพียงแต่พี่จะไม่สำนึกบุญคุณ พี่ยังทำร้ายฉันอีก ถ้าเธอไม่ใช่ผู้หญิงปากร้าย แล้วใครคือผู้หญิงที่ร้ายกาจกันแน่ ได้ ฉันจะแสดงให้แกเห็นเดี๋ยวนี้ ว่านางมารร้ายตัวจริงเป็นยังไง แกเห็นไหม The นี่แหละ film คือนาง was มารร้าย translated เธอ and narrated by เธอกล้าดียังไงมาตีฉัน ฉันจะฆ่าเธอ แต่ต้องลูกสาวของฉัน ฉันจะทำให้แกไม่ได้เห็นตะวันของวันพรุ่งนี้ พี่เหลย ดูสิ ดูพวกเขาเหล่านั้นสิ พ่อลูกคู่นั้นกำลังรวมหัวกันรังแกคนอื่น พวกเขาทั้งคู่ไร้เหตุผลอย่างเหลือเชื่อ โชคดีที่ตรวจพบตั้งแต่เนิ่นตอ ไม่อย่างนั้นในภายหลัง พี่คงถูกทรมานจนตาย ด้วยฝีมือของพ่อลูกคู่นั้น ชินเยเวฉันไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าครอบครัวของเธอทั้งหมดจะเป็นคนแบบนี้ และเธอก็เป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วรับทำร้ายผู้หญิงจริงๆ ตอนนั้นฉันคงตาบอดไปแล้ว ที่หลงรักเธอ นายตาบอดเหรอ ฉันต่างหากที่ตาบอด เพื่อเงิน 20,000 นายถึงกับให้พ่อฉันเขียนหนังสือรับรอง ฉันเคยคิดอย่างโง่เขลาว่า นายมีคุณธรรมสูงส่ง และไม่หวั่นไหวด้วยเงิน เป็นคนพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ฉันไม่คิดเลยว่านายจะเป็นไอ้ขยะแบบนี้ ชินเยว่า การขอให้เธอเขียนคำแถลงมันผิดตรงไหน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ว่าครอบครัวของเธอมีความตั้งใจอะไร พวกเธอไม่ได้พยายาม ที่จะหลอกเอาเงินจากเลยเหรอ ปฏิบัติกับเขาเหมือนตู้ ATM ถ้าฉันเดาไม่ผิด ครอบครัวของเธอก็มีน้องชายด้วยไม่ใช่เหรอ เธออาจจะหวังว่าพี่เหลยจะซื้อบ้านและรถให้น้องชายของเธอใช่ไหม ฉันจะบอกให้ ด้วยสถานการณ์ของครอบครัวเธอ การที่ได้แต่งงานกับพี่เหลยของเรา ก็ถือเป็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่จากบรรพบุรุษของเธอแล้ว แล้วเธอยังกล้าที่จะแสดงความเป็นสัตว์รู้และกล้าที่จะเดินจากไปเฉยๆเหรอ เธอคู่ควรด้วยเหรอ ไม่สาเลวเธอยังก่อปัญหาไม่พออีกหรือนี่คือการคลอดลูกของลูกสะใภ้ฉัน ไม่ใช่เธอคลอด การคลอดที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เป็นสิ่งที่เราได้พูดคุย และตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของเธอ คนนอกที่จะมาขัดขวาง เพราะอย่าดูเย็นเย็นเลย กระเป๋าของฉัน ท่านเห็นไหม นี่คือลูกชายที่ดีที่เราเล่นดูมาแย่ครับ ผมขอโทษ เพราะแม่เย็นเย็นทำแบบนี้ก็เพื่อประโยชน์ของฉันเอง ฉันบอกเธอไปกี่ครั้งแล้วทำไมเธอถึงไม่เข้าใจ เสียวเลย The ทำไม film ตอน was นี้เธอถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ translated and narrated by M ลุง Media. ลุงทำเกินไปแล้วนะ พี่เลยเคยเป็นหนุ่มฮอตประจำมหาวิทยาลัยเมื่อก่อนหล่อเหลาและมีความสามารถ มีสาวๆกี่คนที่อยากแต่งงานกับเขาแทบตาย ครอบครัวเจ้าสาวคนไหนบ้างที่จะไม่ให้ สินสอด3 ถึง 4 แสน ใครบ้างจะไม่ให้ลดมูลค่า 2 ถึง 3 แสน ตอนที่ชินเยวอแต่งงานกับเขา เธอมาแค่ตัว โดยไม่มีเงินติดตัวแม้แต่แดงเดียว ลุงควรจะตำหนิเธอ ไม่ใช่พี่เลย ฉันได้ยินมาว่าผู้หญิงคนนี้ มอบสินสอดและเงินเก็บของเธอ ทั้งหมดให้กับชายหนุ่มคนนี้เพื่อทำธุรกิจ แถมยังช่วยจ่ายค่าจำนองบ้านและผ่อนรถด้วย แค่นั้นยังไม่พออีกเหรอ ถูกต้องเลย เธอถึงกับให้กำเนิดลูกของเขา แค่นั้นยังไม่พอใจอีกเหรอ ถ้าให้ฉันพูดนะ ผู้หญิงคนนี้แหละที่ก่อปัญหา อิจฉาผู้หญิงคนนี้ที่สามารถมาโรงพยาบาลเอกชนเพื่อรอคลอดได้ พวกคนนอกกลุ่มนี้ พวกคุณมาตะโกนอะไรกันที่นี่ตาข้างไหนเห็นว่าฉันอิจฉา ฉันแค่กำลังปกป้องพี่เลยอยู่ ถูกต้องเย็นเย็นทำแบบนี้ก็เพื่อประโยชน์ของฉันเอง เธอไม่รู้อะไรเลย เพื่อนสาวของฉัน ตอนที่พวกเธอแต่งงาน ครอบครัวของพวกเธอให้เงินสดอย่างน้อย 3-4 แสน และรถสินสอดมูลค่ากว่า 3 แสน ในความเห็นของฉัน ฉันไม่เคยเห็นพ่อที่ไร้ประโยชน์เท่าลุงมาก่อนเลยจริง ฉันไร้ประโยชน์เหรอ ๆ ใช่ ก็ลุงนั่นแหละ ลุงขี้เหนียวตอนแต่งลูกสาวออกไป ตอนนี้แม่แต่หลานก็จะเกิดแล้ว แต่ลุงยังไม่มีปัญญาจ่ายค่าคลอดเลย ค่าผงนมของเด็ก ค่าเล่าเรียน บ้านในเขตโรงเรียน ลุงได้เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งเหล่านี้บ้างไหม ใครบอกแก ฉันไม่ได้เตรียมพร้อมเหรอ เตรียมพร้อมเหรอ คนอย่างลุงนะ ชินเยว่าคงทิ้งลุงไปตั้งแต่ตอนนั้น เพราะเธอคิดว่าลุงจนใช่ไหมล่ะ ไม่อย่างนั้น ดูเสื้อผ้าดีไซเนอร์ปลอมตอที่ลุงใส่อยู่สิ ดูไม่เหมือนคนรวยเลยสักนิด ฉันสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมปลอมตั้งแต่หัวจรดเท้า มีอะไรอีก ทุกสิ่งที่เธอสวมใส่อยู่ ที่เธอใส่ถือและใช้
ล้วนเป็นของสั่งทำพิเศษหรูหราระดับไฮเอนด์เธอรู้ไหมว่าทั้งหมดนี้ ชุดที่เธอใส่มูลค่าเท่าไหร่ เวลาฉันซื้อของ ฉันไม่เคยมองราคาเลย หยุดนะ นาฬิกาเรือนนี้ของเธอ ราคากว่า10 ล้าน รองเท้าคู่นี้ ราคากว่า2 ล้าน ชุดทั้งหมดของเธอ ก็ต้องเกิน1 ล้านด้วย ทั้งหมดนี้รวมกันก็กว่า10 ล้าน เธอมีปัญญาซื้อของจริงเหรอ ฉันไม่เคยตกต่ำถึงขนาดต้องใส่ของปลอม เธอทำให้ฉันหัวเราะจนแทบตายจริงๆ อย่างน้อยเธอคิดก่อนพูดได้ไหม ถ้าเธอรวยขนาดนั้นจริงๆ ชินเยว่าจะหนีออกจากบ้านตั้งแต่แรกทำไม เธอจะทำงานวันละ16 ชั่วโมง เพียงเพื่อซื้อบ้านสำหรับแต่งงานกับพี่เลยเหรอ ทายาทเศรษฐี เพื่อผู้ชายที่ยากจนคนแค้นไม่มีเงิน เธอถึงกับต่อต้านครอบครัว บนโลกนี้มีคนโง่แบบนี้ที่ไหนกัน ไอ้แกเอ้ย แกดูละครสั้นมากเกินไปแล้ว สมองแกไม่พังไปแล้วเหรอ หุบปากหน้าสวีเหยียน แกอยากโดนซ้ำอีกใช่ไหม ฉันเพิ่งพูดไป แล้วไงล่ะ วันนี้ฉันจะตัดสินตรงนี้แหละ แกต้องเขียนคำแถลงนี้ไม่ว่าแกจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม แกต้องเขียนมัน ยังคิดจะเอาเปรียบพี่เลยของเราอีกเหรอ The film อย่า was แม้แต่จะคิด translated and เดิม narrated ที by M ไปกันเถ Media. อะ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถือซะว่าไม่เคยเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ในเมื่อพวกคุณยังคงตามต่อย้ำไม่เลิก ถ้าฉันไม่ให้คำอธิบายแก่พวกคุณ ดูเหมือนว่าพวกคุณคงจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆ พวกคุณไม่ได้พูดหรือว่า ครอบครัวของฉันยากจน และฉันไม่สามารถเตรียมอะไรได้เลย ให้กับลูกสาวของฉันและหลานที่ยังไม่เกิดของฉัน ฉันจะบอกพวกคุณเดี๋ยวนี้เลย ว่าครอบครัวของฉันได้เตรียมอะไรไว้บ้างจริง Temper tension. แสดงละคร ฉันพนันได้เลยว่าข้างในนั่นมันก็แค่ขยะ การเปิดมันมีแต่จะทำให้แกเสียหน้า Chin ye we. Tại rack room.สิ่งที่ฉันต้องการคือทัศนคติของเธอ สิ่งที่ฉันต้องการคือให้เราสองคนใช้ชีวิตเรียบง่ายของเราให้ดี การนำสิ่งที่ไม่จำเป็นเข้ามามากมายทำให้สถานการณ์ยุ่งยากซับซ้อน ฉันอยากจะเห็น ว่าพวกแกสองคนวางแผนจะใช้อะไรมาหลอกฉัน นี่มันอะไรกัน ดูสิ ดูสิ นี่มันอย่างน้อยก็หลายล้านเลยนะ อย่างน้อย3 ล้าน ๆ กล่องนี้ เดิมทีเป็นสินสอดเพิ่มเติมที่ฉันเตรียมไว้ให้ลูกสาว และยังเป็นของขวัญสำหรับหลานชายในอนาคตของฉันด้วย นั่นจำนวนนี้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเรา เปิดกล่องทั้งหมด โอ้พระเจ้าช่วย เงินมากมายขนาดนี้ โฉนดที่ดินปลอมกุญแจรถปลอม ฉันจะให้แกหลอก พี่เลยของเราเหรอ ฉันจะให้แกหลอก ฉันจะให้แกหลอก พี่เลยเหรอ เร็วเข้ามาร่วมกับฉันแล้ว ฉีดบินปลอมพวกนี้ทิ้งซะ เจ้าเลย เพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์ของเราตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฉันแนะนำให้คุณอย่าบ้าตามเธอไป ไม่อย่างนั้นชีวิตที่เหลือของคุณ ไม่ คุณจะไม่มีชีวิตที่เหลืออยู่ แกนั่นแหละที่จะไม่มีวันได้อยู่อย่างสงบไปตลอดชีวิต แกคิดจะขู่ใคร พี่เลยอย่าไปสนใจมันเลย เร็วเข้า ฉีดมันพร้อมๆกับฉัน เสียวเลยอย่าจิกมันนะ เสียวเลยอย่าไปเชื่อหล่อนนะ อย่าไปเชื่อหล่อนนะเสียวเลย เย็นเย็นเป็นพื้นที่เดียวของฉันมานานกว่า10 ปีแล้ว ทุกสิ่งที่เธอทำก็เพื่อประโยชน์ของฉันเอง เธอไม่มีทางทำร้ายฉัน เห็นไหม นี่คือผลของการที่แกหลอกลวงพี่เลยของเรา ชินเย่เวเธอคิดว่าฉันเสียดายเงินหรือไงเรื่องการย้ายโรงพยาบาลตั้งแต่ต้นจนจบสิ่งที่ฉันต้องการ
ก็แค่ทัศนคติของเธอ ถูกต้อง พี่เลยของเราจริงใจต่อแกอย่างที่สุด แล้วผลลัพธ์ล่ะ สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือการหลอกลวงของแกเท่านั้น ดังนั้นฉันเยาเวมาจบกันตรงนี้อย่าแคนเทล แกเป็นใบ้เหรอ แกไม่ได้ยินที่พี่เลยของเราพูดเหรอ อย่าซะเดี๋ยวนี้เลย ได้ อย่างไรก็ตามจำเลยทั้งสอง พวกคุณเตรียมตัวเข้าคุกแล้วหรือยัง เธอเรียกฉันว่าอะไรนะจำเลย หมายความว่ายังไง จำเลยอะไร ความหมายตามตัวอักษร จำเลยหมายความว่าเรากำลังจะฟ้องคุณ ฟ้องพวกเราเหรอทำไมต้องฟ้องพวกเรา เขาต่างหากที่เป็นคนทำของปลอม เขาต่างหากที่เป็นคนทำผิดกฎหมาย ถ้าจะมีใครฟ้องก็ควรจะเป็นพวกเราที่ฟ้องเขา ฉันเยาเวฉันไม่คาดคิดเลยจริงๆเราแต่งงานกันมา3 ปีแล้วและสุดท้ายเธอก็กำลังจะฟ้องฉัน ฉันคิดว่าคุณไม่มีหัวใจ The film was translated ไม่อย่างนั้น and คุณจะปล่อยให้ไอสารเลว narrated คน by นี้ M Media. มาสร้างความแตกแยกที่นี่ได้อย่างไร แกกำลังด่าใครอยู่ จะเป็นใครไปได้อีก ฉันกำลังพูดถึงคุณ แกนั่นแหละ ฉันบอกไปแล้วเย็นตั้งแต่ต้นจนจบก็แค่ดูแลพวกเราเท่านั้นเธอทำสิ่งเหล่านี้เพียงเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันได้ดีขึ้นเธอทำอะไรผิดเซ็นซะตอนนี้เสร็จแล้วใส่หัวออกไปจากที่นี่ซะ คุณนี่มันเกินเยียวยาจริง ๆ คุณเคยคิดบ้างไหมว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเงินและของขวัญเหล่านี้ไม่ใช่ของปลอม คุณจะต้องเผชิญกับผลที่ตามมาอะไรบ้าง เป็นไปไม่ได้พวกนี้เป็นของปลอมอย่างแน่นอน ฉันกำลังบอกแกอยู่ พี่เลยบอกให้แกใส่หัวไปแล้ว รีบเซ็นสัญญาอย่าซะ ใส่หัวไป ได้ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ทุกสิ่งที่ฉันเคยให้คุณไป คืนมันให้ฉันทั้งหมด คืนอะไร ฉันกำลังบอกแกอยู่แกช่างน่ารังเกียจขนาดนี้ได้อย่างไร ตลอด10 เดือนที่แกตั้งครรภ์แกกินอาหารของพี่เลยดื่มเครื่องดื่มของพี่เลย ไม่ได้หาเงินแม่แต่แดงเดียว แกยังกล้าขอเงินอีกเหรอ ตลอด10 เดือนนี้ การดูแลที่พี่เลยลุงและป้ามอบให้แก มันสูญเปล่าทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้น แกยังไม่ได้คลอดลูกออกมาเลยด้วยซ้ำการหย่าก็ดี แต่แกต้องเดินออกไปมือเปล่า เดินออกไปมือเปล่าเหรอ เจ้าเลยนี่คือพี่น้องที่ดีของคุณ และน้องสาวที่ดีของคุณเหรอ ฉันถามคุณ นี่เป็นความคิดของเธอหรือของคุณ เย็นทำแบบนี้ก็เพื่อประโยชน์ของฉันเองและสิ่งที่เธอพูดก็ไม่ผิด เจ้าเลย ฉันคงตาบอดไปแล้ว เสียวเลยใช้สมองหน่อยสิเธอพยายามทำร้ายนายอย่างชัดเจน สรุปแล้วพวกคุณอยู่ข้างใครกันแน่ แม่กับพ่อหยุดเซร้ายเย็นได้แล้วทุกสิ่งที่เธอทำไม่ได้ตั้งใจจะช่วยฉันหรอกหรือ ช่วยให้คุณเปลี่ยนจากลูกเขยของตระกูลร่ำรวย กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานที่แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้ และดีจากเลว พอได้แล้ว หยุดพูดจาไร้สาระ ชินเยวอฉันกำลังบอกแกอยู่ ทรัพย์สินของพี่เลย รวมถึงบ้านและรถ แกอย่าแม้แต่จะคิดเอาไปแม้แต่อย่างเดียวอ๋อใช่ เงินกู้สำหรับบ้านและรถ แกก็ต้องเป็นคนจ่ายคืนด้วย ท้ายที่สุดแล้วบัญชีชำระหนี้ในตอนนั้น ถูกผูกไว้กับบัตรธนาคารของแก ชินเยเวตอนที่เธอแต่งงานกับฉันเธอก็ไม่ได้นำอะไรมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนนี้เดินจากไปมือเปล่าน่าจะที่ว่าเราเสมอกันแล้วใช่ไหม ของทั้งหมดที่คุณพูดถึง ฉันไม่ต้องการมันเลยสักอย่าง แล้วเธอต้องการอะไรอีก แหวนหยกสวมนิ้วหัวแม่มือ แหวนหยกสวมนิ้วหัวแม่มือที่ฉันให้คุณเมื่อปีที่แล้ว คืนสิ่งนี้ให้ฉัน ฉันไม่ต้องการสิ่งอื่นใดอีก แหวนหัวแม่มือ เยเว่ลูกให้สิ่งนี้กับเขาจริงๆเหรอ ความจริงใจทั้งหมดของลูกถูกโยนให้หมาไปหมดแล้วจริงๆ แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ ลูกก็ควรจะเติบโตขึ้นด้วย ทำไมฉันรู้สึกว่า แหวนหัวแม่มือหยกขาววงนี้ก็เป็นของปลอมด้วย ไม่อย่างนั้น สีมันจะสดใสขนาดนี้ได้ยังไง ไม่ว่ามันจะเป็นของจริงหรือของปลอม ฉันขี้เกียจเกินกว่าจะอธิบายให้คุณฟัง คืนแหวนสวมนิ้วหัวแม่มือนี้ให้ฉัน ตอนนี้คุณสามารถเซ็นสัญญาหย่าได้แล้ว เราจบกันอย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่จริงแน่นอน
สิ่งของที่ให้ไปแล้ว จะมีเหตุผลอะไรที่จะต้องเอาคืน ฉันบอกไปแล้วว่าฉันยอมสละทุกอย่างได้ ฉันสามารถแม้กระทั่งชำระหนี้เงินกู้ทั้งหมดในคราวเดียว ฉันต้องการแค่แหวนสวมนิ้วหัว The แม่มือ film นี้ was เท่านั้น translated นี่คือ and ของที่ระลึกชิ้นเดียวที่แม่ของฉัน narrated ทิ้งไว้ by ให้ คุณกำลังทำอะไร แกคิดว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ไม่นะ อย่าตื่นเต้น แค่เศษขยะชิ้นนี้ ต่อให้ยกให้ฉันฟรีต่อฉันก็ไม่เอา ฉันคิดว่า มันถูกย้อมด้วยสารเคมีบางชนิด ถ้าใส่ไปนานต่ออาจจะป่วยได้ คืนมาให้ฉัน เธอตื่นเต้นมากเลยนะ มันของจริงเหรอ ถ้าแกพยายามจะคว้ามันอีกครั้ง ฉันจะทำมันตกจริงๆแล้วนะ เจ้าเลย ฉันให้เงินบ้านและรถกับคุณไปแล้ว คุณยังต้องการอะไรอีก มันก็แค่แหวนหัวแม่มือที่ไม่มีค่าเธอจะตะโกนทำไม นี่คือแหวนหยกขาวสวมนิ้วหัวแม่มือที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลฉัน มันเป็นของที่ระลึกชิ้นเดียวที่แม่ของฉันทิ้งไว้ให้ มันคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของฉัน ถ้ามันแตกหัก พวกคุณทุกคนไม่มีใครรับผิดชอบได้ ช่างมันจะเย็นแค่ให้เธอไปเถอะแม้แต่แหวนหัวแม่มือที่ไม่มีค่าเธอก็ไม่ยอมให้ฉันเลยตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนแบบไหนกันแน่ ไปเอาคืนมา อย่าเข้ามาใกล้ ไม่ คุณ ของที่ให้ไปแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเอาคืน เธออยากได้มันมากขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นก็เอาเศษพวกนี้ไป เอาพวกมันไปให้พ้น เสียวเลยพวกนี้เป็นเพื่อนแบบไหนกันในเมื่อนายกำลังจะแย่อยู่แล้ว จะยืดเยื้อไปทำไมถึงชุดนี้ เรื่องมันบานปลายมาถึงขนาดนี้ได้อย่างไร ลุงกับป้า จริงๆ แล้วพวกคุณอยู่ข้างใครกันแน่ ที่ฉันทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อพี่เลยนะ เธอ พวกคุณอยากเห็นจริงๆ เหรอ พี่เลยถูกชินเยวอกับพ่อของเธอเอาเปรียบ ยังไงก็ตามฉันทนดูเรื่องนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว พูดพลาดไปซะถ้าไม่ใช่เพราะเธอเรื่องทั้งหมดนี้คงไม่เกิดขึ้นในวันนี้ แกกล้าตีฉันเหรอ ฉันจะสู้กับแกจนตายไปข้างหนึงเลย ชินเย่เว่ฉันห้ามเธอไม่ให้ที่เย็น ไอสารเลว ฉันกำลังบอกคุณว่า พวกคุณสองคนไม่มีใครหนีรอดไปได้ แกนั่นแหละที่จะหนีไม่พ้น พวกแกกำลังใช้ความรุนแรงในโรงพยาบาลนะ ฉันจะโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ ให้ตำรวจมาจับพวกแกทั้งหมด ๆสวัสดีครับท่านประธานชิน สวัสดีครับท่านประธานฉิน ท่านคือท่านประธานชินเฟิร์มใช่ไหมครับ ผมชื่นชมชื่อเสียงของท่านมานาน Film แล้ว was translated ผมตั้งใจเครือข่ายจริงๆ and ครับ narrated by M Media ผมมาที่นี่เพื่อแสดงความเคารพต่อท่าน ดูสิ นั่นไม่ใช่ CEO ของกลุ่มบริษัทจินหลินเหรอ จินฮู เขาคือคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองไหตู้ของเรา ดูผู้หญิงคนนั้นสิ ดูเหมือนจะเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทหัวเทคโนโลยีฮาวาลง พวกเขาเป็น ผู้นำที่แท้จริงในด้านปัญญาประดิษฐ์ เครือข่ายชูทีนนั้นก็เป็นองค์กรชั้นนำในอุตสาหกรรมอินเทอร์เน็ตของเมืองไทยตู้ของเรา บรรดาผู้ยิ่งใหญ่มากมายต่างก็รีบวิ่งมาที่นี่ เขาต้องเป็นประธานกลุ่มชินแน่ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในตาซีของเรา ท่านประธานชิน ผมไม่ยินมาว่ากลุ่มชินมีทายาทแล้ว นี่เป็นของผมดังนั้น นี่คือจากการเคลือบทองคำลงยา ถ้าเก็บไว้กับผมมันก็คงได้แต่เก็บฝุ่น นี่เป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่จะมอบให้ลูกสาวสุดที่รักและหลานชายของท่าน ครับท่านประธานฉิน
นี่คือ2,000 ปีที่ผมสะสมมานานหลาย10 ปีเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการบำรุงสุขภาพของลูกสาวท่าน นี่คือไข่มุกคันแสงจากทะเลลึกที่สืบทอดกันมาในตระกูลของเราหากเช็ดตัวบ่อยๆมันมีผลในการเสริมความงามและรูปลักษณ์โปรดรับไว้ด้วยครับท่านประธานชิน คุณช่างมีน้ำใจจริงๆ แต่ไม่จำเป็น นี่เย็นคนนี้คือจินฮูเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในไหโตดูจากทัศนคติของพวกเขาแล้วดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง ไม่ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เธอจะเป็นคุณหนูผู้มั่งคั่งได้อย่างไร พี่เลย อย่าไร้เดียงสาขนาดนั้นเลย พี่เลย เธอไม่มีทางเป็นคุณหนูผู้มั่งคั่งได้แน่นอนทายาทเศรษฐีคนไหนกัน ที่จะออกจากบ้านแล้วมาทำงานหนักเพื่อพี่คนเดียวเพราะเรื่องนี้เง่าแบบนี้ มีอยู่แค่ในละครสั้นเท่านั้นแหละ ใช่ครับ เป็นไปไม่ได้ ท่านจินเศรษฐีคนนี้ ฉันคิดว่าพวกเขาจ้างคนมาสวมรอย พวกเขากำลังจัดฉากเต็มรูปแบบ คุณแอบอ่าน ใช่แน่นอน ดูชินเยวะสิ แค่เรื่องที่เธอร่วมมือกับพ่อขายของปลอมก็แย่พอแล้ว The film was เธอยังหาคนกลุ่มใหญ่ขนาดนี้มาแสดงด้วยอีก by M Media. แล้วไหนจะแจกันลงยาขอบทองนั่นอีกโสมพันปี ไข่มุกเรืองแสงจากทะเลลึก ฉันคิดว่า พวกมันทั้งหมดมาจากเว็บไซต์ขายพินตัวซื้อขวดแตกมา หัวใช้เท้ากายพันกับลูกปัดแก้วเม็ดใหญ่ใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนกับแหวนธนูหยกขาวที่แตกนั่นแหละ มันปลอมยิ่งกว่าปลอมอีก ไร้สาระใครในไหดูกล้าแอบอ้างเป็นพวกเราแจกันคลิปทองคำลงยานี้ได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญแล้วมันมีใบรับรองฉันก็มีใบรับรองเหมือนกัน ใบรับรองเหรอฉันไม่เชื่อหรอก พวกแกนั่นแหละที่พิมพ์ธนบัตรปลอมพวกนี้ขึ้นมา พวกแกเป็นแก๊งปลอมแปลง การได้ใบรับรองปลอมมามันไม่ง่ายเหรอ ฉันกำลังพูดถึงแก ไร้สาระสิ้นดี แกกำลังหาที่ตาย ฉันกำลังพูดเรื่องไร้สาระเหรอ ฉันกำลังหาที่ตายเหรอ หยุดเสแสร้งได้แล้ว ไอ้บ้าเอ๋ย ไอสารเลว แก พวกแก แกกล้าดียังไงมาตีฉัน บ้านเมืองไม่มีคือมีไปแล้วเหรอ ไปหาช่างซ่อมที่ดีที่สุดซ่อมมันให้ฉัน ได้ ไอ้เป็นอะไรไอ้สัตว์เลวฉันจะบอกให้ถ้าซ่อมไม่ได้ฉันจะฆ่าแกพวกคุณเป็นมาเฟียหรือจู่ๆก็เข้ามาแล้วก็ นกที่ขนเหมือนกันย่อมอยู่รวมกันจริงๆ เธอเป็นคนเริ่มก่อเรื่องก่อน แต่คุณกลับโทษคนอื่นแทนตีเธอ ผู้จัดการชินท่านมาด้วยตัวเองคุณรู้จักเธอไหมไม่ผมไม่รู้จักขอผมแนะนำตัวเองผมเป็นผู้จัดการทั่วไปของปาเตฟิลิปในไหโตผมชื่อชินเทานั่นบอสแอรอนนาฬิกาปลอมผมเป็นคนพบมันผมที่รายงานเรื่องนี้ไปยังบริษัทผมไม่กล้าคิดเลยว่าบริษัทจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขนาดนี้และแทนจะมาที่นี่ด้วยตัวเองนาฬิกาปลอมเรือนนั้นอยู่ที่ไหนพวกเขาใช้เทคนิคและวัสดุของบริษัทเราหรือไม่ใช่ครับคุณลุงเห็นไหมผู้จัดการชินมาที่นี่ด้วยตัวเองแล้ว The film was translated คุณ and ควรสารภาพอย่างตรง narrated ไปตรง by มา M Media. ว่านาฬิกาปลอมเรือนนั้นมาจากที่ไหนกันแน่มิฉะนั้นคุณจะต้องเผชิญกับผลร้ายแรง นาฬิกาปลอมของฉัน ได้รับมาจากผู้จัดการทั่วไปจริงที่คุณกล่าวถึง ลองถามเขาดูสิว่าจริงไหม ฉันจำเป็นต้องทำหรือผู้จัดการชินมาที่นี่ด้วยตัวเองแกยังจะเสียเส้นอะไรอีกผู้จัดการชินครับโปรดอย่าโกรธเลยครับอย่าโกรธแน่นอนครับดูคนแบบนี้สิไม่ยอมทำงานหนักเพื่อหาเงินลืมเรื่องการซื้อนาฬิกาของแท้ของเราไปเลยเขายังปลาใส่นาฬิกาปลอมอีกตาแกคนนี้เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองว่าเป็นคนรวยไม่เพียงแต่ใส่นาฬิกาปลอมเท่านั้นเขายังปลาปลอมแต่งเงินปลอมมากมายขนาดนี้และโฉนดที่ดินนี้ด้วยความตั้งใจส่วนตัวของผมคือ
ผมยินดีที่จะยกความดีความชอบในการค้นพบเบาะแสนาฬิกาปลอมในครั้งนี้ให้แก่คุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ใครจะรู้ว่ามันอาจจะกลายเป็นข่าวในภายหลังก็ได้ในเวลานั้นมันก็จะช่วยขยายอิทธิพลของร้านเราด้วยเป็นเท่าเรือใช่ครับเท่าบ้าอะไรของแกเดี๋ยวคุณชินคุณที่ผมทำไมก็แค่นั้นแหละที่ฉันกำลังที่อยู่คุณชินผมทำอะไรผิดไปผม ไอ้หัวล้านสารเลวแกกล้าดียังไงมาตีแฟนฉัน เขาเป็นผู้บริหารระดับสูงของปาเต็กฟิลิปนะ แฟน ที่รักในที่สุดคุณก็มา คุณต้องเข้าข้างฉันนะ ถูกต้อง พวกเขาเป็นคนตีฉัน สิ่งที่ฉันทำก็แค่ทุบหินไร้ค่าของพวกเขา ดูสิว่าเขาตีฉันแรงแค่ไหนหน้าฉันบวมไปหมดแล้ว รีบโทรเรียกตำรวจให้ฉันที ฉันต้องการให้จับพวกเขาเข้าคุกทั้งหมด แกบอกว่าแกทุกเห็นก้อนนี้เหรอไอ้โง่นี่คือคุณชินขอโทษเดี๋ยวนี้ คุณจิน The film was I know. translated and Kalku narrated CEO byของ M Jilin. Media. จินโฮคุณชินชายที่ร่ำรวยที่สุดในไหตัว หายเฉิงฉันตีเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในหายเฉิงเหรอ แกไม่ทิ้งแต่ดิฉันแกยังทุกของขวัญที่ฉันมอบให้คุณลูชินอีกด้วยของสิ่งนั้นมีมูลค่าหลายสิบล้านยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นสิ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้ คุณจิน ของขวัญแสดงความยินดี ดูเหมือนว่าแกไม่รู้จริงๆทิ้งความได้แรงของสถานการณ์จินเย่เว่คุณลูชินเป็นทายาทเพียงคนเดียวของคุณชินและไอ้เท่าที่คุณพูดถึงที่สวมนาฬิกาปลอมนี่คือตัวจริงประธานคุณชินชินฟังคุณชินคุณเป็น CEO ของคุณชินจริงๆเหรอถ้าอย่างนั้นจินเย่เว่ถ้าอย่างนั้นเดิมทีผมก็คงจะได้เป็นลูกเขยของ CEO คุณชินแล้วลูกของผม เขาเป็นประธานกลุ่มบริษัทชินจริงๆด้วย ถ้าอย่างนั้นพี่เลยก็ต้องไม่ได้อยู่กับฉันอีกต่อไปแล้วแน่ๆ ไม่นะ ฉันยอมให้พี่เลยทิ้งฉันไปไม่ได้เด็ดขาด พี่จะฟังเรื่องไร้สาระของเธอไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวของกลุ่มบริษัทชิน แล้วไงล่ะ เธอระวังพี่เหมือนเป็นขโมย สิ่งที่เธอสนใจคือเงิน ไม่ใช่ความรู้สึกที่เธอมีต่อพี่ ผู้หญิงแบบนี้เจ้าเล่ห์เกินไป และไม่จริงใจ พี่ต้องไม่คบกับเธอเด็ดขาด ลูกสาวของฉันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะมาตัดสินได้ แกยังกล้า เธอ เอาแขนลง เย่เว่ยคุณวางแผนจะจัดการกับผลที่ตามมาของเรื่องนี้อย่างไร แค่ความเสียหายที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเน่าอยู่ในคุกได้แล้ว ชินเยวอได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันเลย ทั้งหมดเป็นฝีมือของเจ้าเลย เป็นเขาเอง เขาเป็นคนยุยงฉัน เขาไม่อนุญาตให้จ่ายค่ารักษาพยาบาล มันไม่เกี่ยวกับฉัน ไอ้สัตว์เลว เดี๋ยวก่อน เจ้าเลยเป็นพี่ชายที่ดีของคุณ พี่ชายที่ดีตลอดชีวิต ชนิดที่อยู่เหนือเพศ พวกคุณสองคนควรแบ่งเบาภาระเมื่อเกิดปัญหา พวกคุณสองคนจ่ายเงินนี้ด้วยกัน ฉันสามารถเลือกที่จะไม่ดำเนินคดีได้ แต่ถ้าพวกคุณไม่สามารถจ่ายค่าชดเชยได้ พวกคุณก็เตรียมเน่าอยู่ในคุกได้เลย จินเย่เว่ภรรยาผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทุกคนอื่นชักจูงอีกต่อไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะเรามามีลูกด้วยกันดีคนเถอะได้พูดให้โอกาสผมอีกครั้งได้ไหมเรามามีลูกด้วยกันดีคนเถอะผมจะไม่ทุกคนอื่นชักจูงอีกต่อไป ผมขอร้องเธอ เชิดหน้าขึ้น ตั้งแต่ฉันก้าวออกจากห้องฉุกเฉิน สิ่งที่อยู่ระหว่างเราก็จบลงแล้ว คนใจแคบอย่างคุณ The film was คนโง่ที่แยก translated แยะผิดชอบ and ชั่วดีไม่ได้ narrated by M Media. ไม่คู่ควรกับฉันเลย
พ่อ ให้ทนายความของบริษัทจัดการเรื่องวันนี้เถอะค่ะ ส่วนของเจ้าเลย เรามาปล่อยผ่านไปเพื่อเห็นแก่ผู้ใหญ่ตระกูลเจ้า ส่วนสวีเหยียน เธอจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ เอาล่ะ จางผู้ช่วยฉันมอบเรื่องนี้ให้คุณจัดการ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปในวันนี้ ต้องชดใช้คืนให้ฉัน ถ้าเธอไม่สามารถจ่ายค่าชดเชยได้ ก็ให้เธอเน่าอยู่ในคุก ครับ มันจบลงแล้ว ไปกันเถอะ นอกจากนี้ เรียกประชุมคณะกรรมการบริษัท แค่ประกาศว่าคุณหนูกลับมาแล้ว เข้าใจแล้ว พ่อ ก่อนหน้านี้ ผมผิดไปแล้ว ไม่เป็นไร ลูกก็เรียนรู้จากความผิดพลาด อีกอย่าง ในบัตรนี้ มีเงินอยู่100 ล้าน เอาไปใช้จ่ายก่อน พักผ่อนให้เต็มที่สักสัปดาห์ แล้วเตรียมตัวกลับมาที่บริษัท เพื่อรับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัว กลับไปที่บริษัทเหรอ แน่นอน กลุ่มฉินเป็นองค์กรที่ใหญ่โตขนาดนี้ ในที่สุดก็ต้องมอบให้ลูก แต่ ผมยังไม่คุ้นเคยกับการดำเนินงานของกลุ่มบริษัท ลูกต้องทำความคุ้นเคยกับมันในที่สุด ส่วนเรื่องที่ว่าลูกควรจะเริ่มงานไหนก่อน เมื่อเรากลับไปที่กลุ่มบริษัทในภายหลัง เราค่อยมาปรึกษาหารือกันอีกครั้ง แบบนี้จะไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปเหรอครับ ลำบากหน่อยนะ กลุ่มบริษัทจะเป็นของลูกทั้งหมดในอนาคต การที่พวกเขาได้มีส่วนร่วมถือเป็นเกียรติของพวกเขา ลูกยังไม่ได้คิดถึงเด็กคนนั้นอยู่ใช่ไหม ไม่ ผมยินดีที่จะกลับไปที่กลุ่มบริษัท ดีแล้ว ลูกสาวของพ่อโดดเด่นขนาดนี้ ในอนาคต ลูกจะต้องได้พบเจอ คนที่ยอดเยี่ยมและดีงามเหมือนลูก ขับรถ ในเมื่อคุณหนูกลับมาแล้ว แน่นอนว่าเธอควรจะอยู่ในกลุ่มบริษัท เพื่อที่เธอจะได้ทำความคุ้นเคยกับสถานการณ์ของบริษัทได้อย่างรวดเร็วถูกต้องแล้วให้อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของกลุ่ม เธอสามารถหมุนเวียนไปตามแผนกต่างๆได้ เธอจะได้ทำความคุ้นเคยกับธุรกิจของบริษัทได้อย่างรวดเร็ว เยเว่ลูกคิดว่าไง ผมต้องการออกจากสำนักงานใหญ่ของบริษัท เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น บอกความคิดของลูกมา ผมต้องการลงไปทำงานในระดับรากหญ้า เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริงของพนักงานระดับรากหญ้า เพื่อที่ว่า ผมจะได้เป็นผู้จัดการที่มีคุณสมบัติอย่างแท้จริง ผมทำงานในระดับรากหญ้ามาตลอดหลายปีนี้ ผมพบว่าหลายครั้ง ความขัดแย้งระหว่างผู้จัดการและพนักงานระดับรากหญ้าไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แต่เป็นเพราะผู้จัดการ ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริงในระดับรากหญ้าทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของพนักงานระดับรากหญ้าทำความเข้าใจการจัดการระดับรากหญ้าเมื่อนั้นเราจึงจะสามารถเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัทได้อย่างแท้จริง มิฉะนั้น แม้ว่าคุณจะนั่งอยู่ในสำนักงานและออกคำสั่ง คุณก็จะไม่สามารถนำไปปฏิบัติในระดับรากหญ้าได้อย่างแท้จริง เยเว่ลูกพูดถูก อย่างไรก็ตาม มันไม่เหมาะสม ลูกเป็นแค่ประธานสาขาไฮตูได้ ส่วนเรื่องการลงไปทำงานระดับรากหญ้า ลูกสามารถจัดการเองได้ ท้ายที่สุดแล้วหากไม่มีอำนาจอยู่ในมือ ต่อให้ลูกพบปัญหา
ลูกก็ไม่สามารถแก้ไขได้พ่อจะให้เวลาลูก1 ปี ถ้าลูกไม่สามารถสร้างผลงานที่ทำให้พ่อพอใจได้ หรือถ้าลูกทำเรื่องยุ่งเหยิงลูกจะต้องกลับมาที่กลุ่มบริษัทและเรียนรู้จากพ่อของลูกอีกสัก 2-3 ปีพ่อยังไม่แก่สักหน่อยและยังสามารถมอบให้ลูกได้ที่กำบังจากลมฝนถ้าอย่างนั้นก็ยุติการประชุม ท่านประธานชิน สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง จำนวนเงินทั้งหมดได้รับการประเมินแล้วยอดรวมทั้งหมดคือ150 ล้านศาลได้รับเรื่องไว้แล้วแม้ว่าครอบครัวของสวีเฮียนจะสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดโทษที่คาดว่าจะได้รับคือมากกว่า50 ปีเธอจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคุก แล้วทางเจ้าเลยล่ะ ตามข้อประสงค์ของคุณหนูเมื่อพิจารณาถึงความเมตตาของผู้อาวุโสทั้งสองที่มีต่อเธอเรามีหวังแทนที่จะดำเนินคดีต่อ อย่าไปแต่ต้องเจ้าเลย ในแง่ของความคิดเห็นสาธารณะภายในมันก็เป็นประโยชน์ต่อเยเว่ด้วยในสายตาของพนักงานเยเว่เป็นผู้นำที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เก่าๆมันจะทำให้พวกเขาประทับใจด้วย The film was แต่ถ้าเป็นเช่น translated นั้น and narrated by M คนข้างล่างจะ Media. ไม่ถือโอกาสได้คืบเอาซอกหรือ สวีเหยียนคนนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนบอกพวกเขาให้ชัดเจนใจของพระโพธิสัตว์ก็มีความโกรธของพระวัชรทรใครจะกล้าทำอะไรบุ่มบาม ตอนนี้มีข่าวด่วน ชินเยวทายาทเพียงคนเดียวของกลุ่มบริษัทฉิน ได้เข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปที่สาขาไหตู มันจบแล้วทุกอย่างจบลงแล้ว ประสบการณ์นี้อาจจะกำหนดทิศทางในอนาคตของกลุ่มบริษัทฉิน ตั้งตารอท่านประธานฉินที่ไหตูที่จะมอบงานให้มากขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ ชินเยเวเธอไม่ได้ออกจากไหทูไปไหนเธอแค่ต้องการทางออกเข้าใจแล้วสวัสดีทุกคนผมคืออดีตสามีของชินเยเวทายาทเพียงคนเดียวของกลุ่มฉินผมชื่อเจ้าเลยชินเยเวกับผมแต่งงานกันมา3 ปีแล้วและชินเยเวกำลังตั้งท้องลูกของผมแต่ชินเยเวเพื่อที่จะกลับไปที่กลุ่มฉินภายใต้คำสั่งของพ่อเธอถูกหลักทำแท้งลูกของเราที่อายุ10 เดือน โอ้พระเจ้านี่มันน่ากลัวมาก ไอสัตว์ร้ายนักฆ่าพ่อลูกคู่นี้ไม่ใช่คนดี เมื่อผู้นำทุจริตผู้ตามก็ทำตามด้วยความเป็นผู้นำที่โหดเหี้ยมเช่นนี้กลุ่มฉินจะต้องไร้ความปราณีสิ่งเหล่านี้ท่านประธานฉินด้วยการที่ท่านเข้าร่วมสาขาของเราความไม่วางใจของลูกค้าที่มีต่อเราก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับกลุ่มฉินเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมที่หลากหลายความไม่วางใจจะทำให้บริษัทของเราดียิ่งขึ้นไปอีก ถูกต้องแล้ว สิ่งที่ผู้ใช้เชื่อมั่นคือผลิตภัณฑ์เสมอ ผมไม่สำคัญ ท่านประธานฉินไม่ดีเลย The film was translated ตอนนี้บนแพลตฟอร์มออน and ไลน์ narrated แรงกด by ดัน M จากความคิดเห็น Media. สาธารณะต่อบริษัทของเรา เกิดอะไรขึ้น กำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมีข้อเปล่าหาบางอย่างที่ว่าเพื่อที่จะกลับสู่ตระกูลฉินถึงกับอยากกับอดีตสามีของคุณ เป็นไปไม่ได้ เจ้าเลยไม่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ วิดีโอทำให้ฉันได้เห็น การดูแลที่ครอบครัวของผมมีให้เธอเรียกได้ว่าพิถีพิถันมากเราถึงกับให้เธอไปโรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุดในไหทุกเพื่อคลอดบุตรแต่ผมไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าเธอจะยอมทำเพื่อเงินเพียงเพราะครอบครัวของผมยากจนครอบครัวของผมไม่คู่ควรกับเธอเพียงเพราะครอบครัวของเธอคือตุงฉินนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมพ่อของเธออาจจะสร้างความวุ่นวายที่โรงพยาบาลเอกชนที่เธอมีกำหนดคลอดและยังพาชินเยเวหนีไปวันนี้ผมมาไลฟ์สดที่นี่ผมไม่ได้มาเพื่อกล่าวหาใครหรือมาเพื่อด่าว่าใครผมแค่อยากจะให้คำอธิบายกับตัวเองได้ให้คำอธิบายกับครอบครัวของผม ช่างร้ายกาจและเจ้าเล่ห์จริง เจ้านายแบบนั้นจะขายสินค้าดีๆได้ยังไง ๆ ฉันจะไม่ซื้ออะไรจากบริษัทของพวกเขาเลย ในปัจจุบันแรงกดดันจากความคิดเห็นสาธารณะต่อบริษัทของเรากำลังเพิ่มขึ้นเราควรทำอย่างไรดีถูกต้องแล้วผลกระทบต่อบริษัทนี้อย่าหลุมเกินไปยิ่งไปกว่านั้นมันจะสร้างความเสียหายต่อผลประโยชน์ของสำนักงานใหญ่ของบริษัทด้วย พวกเจ้าทุกคนออกไป ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง
พูดมา เย่เว่ยผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วเรามาคืนดีกันเถอะได้ไหมผมรู้ว่าเธอยังมีใจให้ผมแต่เราสามารถมีลูกด้วยกันคนได้ใช่ไหมเธอต้องเชื่อผมครั้งนี้จะไม่ถูกใครชักจูงอีกแน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะยังอยากเคียงข้างเธออย่างมั่นคง เจ้าพูดจบหรือยัง เห็นแก่ลุงกับป้า ฉันจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ไปชี้แจงความจริงเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้น เจ้าจะต้องรับผลที่ตามมาด้วยตัวเอง เธอเห็นข่าวแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเธอก็ควรดูว่ามีผลกระทบมากแค่ไหนข่าวนี้มีต่อบริษัทของเธอใช่ไหมผมไม่ได้ข่มขู่เธอผมแค่ทำใจไม่ได้ที่จะสูญเสียความรู้สึกระหว่างเราไปตราบใดที่เธอยอมกลับมาอยู่กับผมจะร่วมมือกับเธออย่างแน่นอนเพื่อกำจัดข่าวลือพวกนี้ได้ไหม The film was translated and narrated by M Media. ฉันให้โอกาสเจ้าไปแล้ว เย่เว่ยเราจะต้องคืนดีกันอย่างแน่นอนลูกวางแผนจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร ฉันให้โอกาสเขาไปแล้ว แต่เขาเองที่ไม่เห็นคุณค่า ดังนั้นอย่าโทษฉันที่มองข้ามความสัมพันธ์เก่า หากลูกลังเลในเวลาที่ควรจะตัดสินใจอย่าง The เด็ดขา film ด was ลูกจะต้องได้รับผลกรรม translated and ดี narrated by M เรื่องที่เหลือ Media. พ่อจะจัดการเอง ได้ ให้ทีมกฎหมาย เก็บรักษาหลักฐาน รวบรวมข้อมูล และให้ทีมประชาสัมพันธ์เริ่มโต้ตอบข่าวลือ จากนั้นโทรเรียกตำรวจมาจับกุมเขา ครับ เสี่ยวเลยเกิดอะไรขึ้น แม้กับพ่อก็เห็นแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ชาวเน็ตทุกคนอยู่ข้างผมถ้าฉันเย่เว่ยอยากจะกอบกู้ชื่อเสียงของเธอก็ต้องมาหาผม เสี่ยวเลยลูกจะทำลายเย่เว่ย ครอบครัวของฉันเย่เว่ยมากลูกที่เธอให้กำเนิดกับผมจะเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดคนต่อไปในอาเซียเขาแยกกับผมไม่ได้ เสี่ยวเลยครั้งนี้เธอทำเกินไปแล้วนะ ผมแค่ยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ เสี่ยวเลยสิ่งที่ลูกกำลังทำอยู่นั้นผิดกฎหมายลูกไม่รู้หรือไง แล้วในถ้ามันผิดกฎหมายฉันเย่เว่ยกับผมแต่งงานกันมาหลายปีแล้วเธอจะทำอะไรผมได้เธออาจจะไม่โทรเรียกตำรวจมาจับผมจริงๆหรอแม้กับพ่อเห็นแล้วต้องเป็นฉันเย่เว่ยแน่ๆเธอเปลี่ยนใจแล้วเธอมาตามหาผมแค่รอและสนุกกับชีวิตที่สุขสบายของพวกคุณก็พอแล้วใช่ไหมเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเขาคือเจ้าของข่าวลือเจ้าเลยโปรดมากับเราพวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาจับผมคือสามีของทายาทกลุ่มฉันสามีของคุณลูกฉันนี่คือหลักฐานที่เราเก็บเพื่อความทางออนไลน์นี่คือหลักฐานที่คุณบิดเบือนความจริงมินตมาซีอีโอฉันกองใต้เอกสารราชการแกสลักตราประทับอย่างผิดกฎหมายและการกันแกล้งทางไซเบอร์ชินเย่เว่ยอยู่ที่ไหนผมต้องการเจอชินเย่เว่ยพวกคุณจะมาจับคนตามอำเภอใจไม่ได้นะแกสิ่งที่คุณต้องการจะพูดเก็บไว้พูดในศาล เสี่ยวเลย เสียวเลย จะเลยใช่ไหมคุณเป็นใครแกเป็นใครไอ้สารเลวบ้าเลยคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันเป็นใครคุณแค่ต้องรู้ว่าชีวิตที่เหลือ The ของคุณ film was translated and คุณจะ narrated ต้องชดใช้ by สำหรับ M การกระทำของ Media. คุณชดใช้